ละปองคนละปองต้มยำตั้งไหนตั้งพอดีนะมากับมากับมากับพี่น้องญาติพี่น้องกันหันเลยเดี๋ยวน้อยไอ้นั่นจากมากันไหนไอ้ที่ดูเมืองน้อยที่ทุนวันจีบก่อนลูกวันนี้2 คนลูกคนไหนนี่ไอ้ดำอ่ะเมียดำเดี๋ยวนะที่ไอ้ดำมาเอาไอ้ดำไม่ได้บุกขึ้นนั่นนะบุกขึ้นจับใครก็คนนั้นนะบุกขึ้นจับใครนั่นนะบุกขึ้นประมาณ4 คน